บัวแก้วเสียงอ่านธรรมเพื่อการบำบัดจิตใจพระพุทธภาษิตความตายนั้นเป็นสิ่งยั่งยืนตั้งอยู่ชั่วกาลนานทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายความตายนั้นย่อมคร่าเอาผู้มัวเมาอยู่ในบุตรผู้มีใจฟุ้งซ่านในอารมณ์ต่างๆไปประดุจห้วงน้ำใหญ่ไหลเชี่ยวพัดพาเอาชาวบ้านไปพระธรรมบทเรื่องนางกีสาโคตมีเถรีเอตทัคคะในฝ่ายผู้ทรงจีวรเศร้าหมองเมื่อการนั้นพระศาสดาทรงประทับอยู่ที่วัดเชตวันวนารามแห่งเมืองสาวัตถีทรงปรารภถึงนางกีสาโคตมีเรื่องย่อดังนี้พระนางกีสาโคตมีเถรีถือกำเนิดในสกุลคนเข็นใจในกรุงสาวัตถีบิดามารดาตั้งชื่อให้นางว่าโคตมีเพราะนางเป็นผู้ที่มีรูปร่างผอมบางมากคนทั่วไปจึงพากันเรียกนางว่ากีสาโคตมีในเมืองสาวัตถีนั้นยังมีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งมีทรัพย์สินเงินทองมากถึง40 โกฏแต่ต่อมาทรัพย์เหล่านั้นก็ได้กลายสภาพเป็นฐานไปหมดเศรษฐีจึงเกิดความเศร้าโศกเสียใจเสียดายกินไม่ได้นอนไม่หลับร่างกายซูบผอมจากเดิมไปมากเมื่อมีสหายคนหนึ่งมาเยี่ยมเยียนได้ทราบถึงสาเหตุความทุกข์ของเศรษฐีแล้วเขาจึงแนะนำอุบายที่จะทำให้ฐานเหล่านั้นกลับกลายมาเป็นเงินเป็นทองดังเดิมเขาจึงได้แนะนำเศรษฐีว่าสหายท่านจงนำฐานทั้งหมดนี้ออกไปวางที่ริมถนนในตลาดทำทีท่าประหนึ่งว่านำสินค้าออกมาขายถ้ามีผู้คนผ่านไปมาแล้วพูดว่าคนอื่นเขาขายผ้าขายน้ำมันขายน้ำผึ้งน้ำอ้อยแต่ท่านกลับเอาเงินทองมานั่งขายคนที่พูดเช่นนี้ถ้าเป็นหญิงสาวท่านก็จงสู่ขอนางมาเป็นสะใภ้แล้วจงมอบทรัพย์ทั้งหมดนั้นให้แก่นางแล้วท่านจงอาศัยเลี้ยงชีพอยู่กับเธอคนนั้นแต่ถ้าคนที่พูดเป็นชายหนุ่มท่านก็จงยกธิดาของท่านให้แก่เขาแล้วมอบทรัพย์ทั้งหมดให้เขาโดยทำนองเดียวกันเมื่อเศรษฐีได้ฟังสหายแนะนำแล้วก็เห็นดีด้วยจึงทำตามสหายแนะนำทุกอย่างประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมาต่างก็พูดกันว่าคนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมันขายน้ำผึ้งน้ำอ้อยแต่ท่านทำไมมานั่งขายถ่านเศรษฐีจึงตอบกลับไปว่าก็เรามีแต่ทานอย่างเดียวสิ่งอื่นๆของเราไม่มีวันนั้นเองนางกีสาโคตมีเดินเข้าไปทำธุระในตลาดเห็นเศรษฐีแล้วนึกประหลาดใจจึงถามขึ้นว่าคุณพ่อคนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมันขายน้ำผึ้งน้ำอ้อยแต่ทำไมคุณพ่อกลับเอาเงินทองมานั่งขายแล้วคะเงินทองที่ไหนกันจ้าแม่หนูเศรษฐีกล่าวคุณพ่อก็ที่กองอยู่นี่ไงแล้วคะนางพูดพลางกอบเอาเงินทองเต็มมือให้เศรษฐีดูทันใดนั้นเศรษฐีก็ได้เห็นฐานที่อยู่ในมือนางกลายเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาจริงๆจากนั้นเศรษฐีได้สอบถามถึงสถานการณ์ที่อยู่และตระกูลของนางแล้วได้ไปสู่ขอนางมาทำพิธีอวาหมงคลกับบุตรชายของตนแล้วจึงมอบทรัพย์40 โกฏนั้นให้แก่นางทรัพย์เหล่านี้ก็กลับกลายเป็นเงินเป็นทองดังเดิมต่อมานางได้อยู่ร่วมกับสามีจนมีบุตรคนหนึ่งในขณะที่บุตรของนางอยู่ในวัยพอเดินได้เท่านั้นก็ได้ถึงแก่ความตายลงนาง
ห้ามมิให้คนนำบุตรของนางไปเผาหรือนำไปทิ้งในป่าช้าเพราะนางไม่เคยเห็นคนตายนางจึงอุ้มร่างบุตรชายที่ตายแล้วนั้นเที่ยวเดินถามตามบ้านตามเรือนต่างๆว่าที่ใดมียารักษาบุตรของนางบ้างคนทั้งหลายต่างพากันคิดว่านางคงจะเป็นบ้าเสียกระมังจึงเที่ยวหายารักษาคนตายให้ฟื้นครานั้นอุบาสกผู้มีปัญญาผู้หนึ่งเห็นกิริยาของนางแล้วจึงเกิดคิดว่านางคงจะมีบุตรคนแรกจึงรักบุตรมากและนางคงไม่เคยเห็นคนตายเป็นแน่แท้จึงไม่รู้ว่าความตายเป็นเช่นไรเราควรจะแนะนำทางให้นางดีกว่าเขาจึงกล่าวกับนางว่าแม่หนูฉันเองไม่รู้จักยารักษาลูกของเธอหรอกแต่พระสมณโคดมขณะนี้ประทับอยู่ที่วิหารเชตวันพระองค์ท่านรู้จักยาที่จะรักษาลูกของเธอได้นางดีใจมากที่ทราบว่ามีคนสามารถรักษาลูกน้อยของนางให้หายได้นางจึงอุ้มลูกน้อยรีบมุ่งหน้าตรงไปยังพระวิหารเชตวันแล้วเข้าไปกราบถวายบังคมพระศาสดาแล้วทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทราบว่าพระองค์ทรงทราบยาเพื่อรักษาบุตรของหม่อมชั้นจริงหรือพระเจ้าค่ะพระศาสดาทรงตอบตรัสว่าเราพอรู้โคตมีนางกีสาโคตมีจึงถามต่อว่าหม่อมชั้นจะหาอะไรมาแลกจึงจะได้พระเจ้าค่ะพระพุทธองค์รับสั่งให้นางไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดหยิบมือหนึ่งมาเป็นเครื่องปรุงยาแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่ได้จากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายมาก่อนเท่านั้นจึงจะสามารถใช้เป็นเครื่องปรุงยาได้เมื่อพระศาสดาบอกยาให้ในดวงจิตของนางก็คิดว่าของสิ่งนี้หาได้ไม่ยากนางจึงรีบอุ้มร่างของลูกน้อยเข้าไปในหมู่บ้านทันทีออกปากขอเมล็ดพันธุ์ผักกาดตั้งแต่บ้านหลังแรกเรื่อยไปปรากฏว่าทุกบ้านมีเมล็ดพันธุ์ผักกาดทั้งนั้นแต่พอถามว่าที่บ้านนี้เคยมีคนตายหรือไม่เจ้าของบ้านต่างก็ตอบเหมือนกันอีกว่าที่บ้านนี้คนที่เหลืออยู่ยังน้อยกว่าคนที่ตายไปแล้วเสียอีกเมื่อทุกบ้านต่างก็ให้คำตอบอย่างนี้ทุกหลังทุกหลังนางจึงเข้าใจว่าโอละหนอเป็นกรรมหนักเสียแล้วเราเข้าใจว่าบุตรของเราเท่านั้นที่ตายแต่ความจริงทุกคนเกิดมาล้วนต้องตายเหมือนกันหมดความตายนั้นเป็นอย่างไรนางจึงวางร่างลูกน้อยลงในป่าแล้วกลับไปกราบทูลพระศาสดาว่าหม่อมฉันไม่สามารถหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านเรือนที่ไม่เคยมีคนตายได้เลยพระเจ้าค่ะพระพุทธองค์ได้สดับคำกราบทูลของนางแล้วทรงตรัสว่าดูก่อนโคตมีความตายเป็นสิ่งที่ยั่งยืนตั้งอยู่ชั่วกับกาลนานทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายและความตายนั้นย่อมฆ่าเอาผู้มัวเมาอยู่ในบุตรและสัตว์เลี้ยงผู้มีใจฟุ้งซ่านในอารมณ์ต่างๆไปประดุจห้วงน้ำใหญ่ไหลเชี่ยวพัดพาเอาชาวบ้านไปเช่นนั้นนางกีสาโคตมีได้ฟังพระดำรัสของพระบรมศาสดาจบลงก็ได้บรรลุอริยผลดำรงอยู่ในพระโสดาบันพระธรรมเทศนาครั้งนั้นได้เป็นประโยชน์แก่คนเหล่าอื่นอีกเป็นอันมากเมื่อจบธรรมเทศนานางกีสาโคตมีกราบทูลขอบรรพชาพระบรมศาสดาทรงมีรับสั่ง
ให้ไปบรรพชาในสำนักของภิกษุณีสงฆ์เมื่อนางได้บวชแล้วมีนามว่ากีสาโคตมีเถรี ต่อมาวันหนึ่งพระเถรีได้ไปทำความสะอาดโรงอุโบสถเห็นแสงประทีปที่จุดอยู่ลุกโผล่ขึ้นแล้วหรี่ลงสลับกันไปนางจึงถือเอาดวงประทีปนั้นเป็นอารมณ์จิตน้อมดิ่งลงสู่พระกรรมฐานว่าสัตว์โลกก็เหมือนกับแสงประทีปนี้เมื่อเกิดขึ้นและดับไปแต่พูดถึงพระนิพพานไม่เป็นเช่นนั้นขณะนั้นเองพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ภายในพระคันธกุฏีทรงทราบด้วยพระญาณว่านางกำลังยึดเอาเปลวดวงประทีปเป็นอารมณ์กรรมฐานอยู่นั่นเองจึงทรงแผ่พระรัศมีไปปรากฏกายประหนึ่งว่าพระองค์ประทับนั่งอยู่ตรงหน้าของนางแล้วทรงตรัสว่าอย่างนั้นแหละโคตมีสัตว์ทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นและดับไปเหมือนเปลวดวงประทีปนี้แต่พูดถึงพระนิพพานแล้วย่อมไม่ปรากฏอย่างนั้นความเป็นอยู่แม้เพียงชั่วขณะเดียวของผู้เห็นพระนิพพานย่อมประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ตั้ง100 ปีของผู้ไม่เห็นพระนิพพานนั้นเมื่อสิ้นสุดพุทธดำรัสนางก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ดำรงตนเป็นพระเถรีผู้เคร่งครัดในการใช้สอยบริขารยินดีเพราะผ้าไตรจีวรที่มีเพียงสีพื้นและเศร้าหมองเที่ยวไปทุกหนทุกแห่งด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงได้ทรงแต่งตั้งพระเถรีนี้ในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุณีสาวิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้ทรงจีวรเศร้าหมองมีนัยยะดังได้พรรณนามาแล้วแต่ต้นดังนี้แล